โอเควิทยาศาสตร์กันวิทยาศาสตร์หลักๆเราจะเรียน2เรื่องก็คืออาหารกับการดำรงชีวิตกับเรื่องของร่างกายเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของอาหารกับการดำรงชีวิตเมื่อพูดถึงอาหารเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือประเภทที่ให้พลังงานกับประเภทที่ไม่ให้พลังงานประเภทที่ให้พลังงานเนี่ยมันก็แบ่งเป็น3ประเภทก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันส่วนประเภทที่ไม่ให้พลังงานเนี่ยมันก็จะมีวิตามินกับแร่ธาตุใช่ไหมแล้วประเภทที่ให้พลังงานเนี่ยก็จะมีอยู่3อันก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเนาะประเภทที่ไม่ให้พลังงานก็จะมีวิตามินแร่ธาตุโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่ต่อกรัมส่วนไขมันจะมากกว่าหน่อย9กิโลแคลอรี่ต่อกรัมส่วนประเภทที่ไม่ให้พลังงานก็อย่างที่บอกเขาไม่ให้กิโลแคลอรี่อยู่แล้วแต่ถามว่าก็ยังมีความจำเป็นไหมก็ยังมีความจำเป็นอยู่ก็ง่ายๆก็คือไม่มีแล้วตายเหมือนกันคราวนี้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันมีองค์ประกอบคือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนหลักๆอาหารจะมีองค์ประกอบเป็นคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนอยู่แล้วคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะพบในแป้งมันเผือกแบบนี้คาร์โบไฮเดรตเราจะพบได้จากที่ไหนบ้างเราจะพบมาจากการสังเคราะห์แสงของพืชแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นสารตัวแรกที่ร่างกายนำไปใช้นะถ้าเกิดเราเรียงลำดับดีๆเนี่ยเราจะรู้ว่าอันแรกคาร์โบไฮเดรต2ไขมัน3โปรตีนคราวนี้ชนิดของคาร์โบไฮเดรตบ้างคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวโอลิโกแซคคาไรด์แล้วก็โพลีแซคคาไรด์คาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่โมโนแซคคาไรด์มี3ตัวกลูโคสฟรุกโตสกาแลคโตสกลูโคสเนี่ยถ้าร่างกายมีมากเกินมันก็จะกำจัดด้วยอะไรนะฮอร์โมนอินซูลินและถ้าเกิดว่าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันบกพร่องก็กลายเป็นอะไรก็กลายเป็นเบาหวานคราวนี้ฟรุกโตสบ้างคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นฟรุกโตสเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งก็คือน้ำตาลผลไม้หวานมากกว่ากลูโคสส่วนกาแลคโตสเนี่ยก็คือเป็นตัวที่พบในน้ำนมโอเคไหมคราวนี้นะโอริโกแซคคาไรด์บ้างคราวนี้โอริโกแซคคาไรด์บ้างเนาะโอเคป่ะโอริโกแซคคาไรด์บ้างคราวนี้โอริโกแซคคาไรด์เนี่ยมีตั้งแต่2 ถึง 10โมเลกุลเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิลิดมี3ตัวเหมือนกันก็คือมัลโทสซูโคสแล้วก็แลคโตสมัลโทสซูโคสแลคโตสมัลโทสเนี่ยคือกูบวกกูได้มอนซูโคสคืออะไรกูบวกฟักได้ซูแลคโตสอะกูบวกกาแลคโตสได้แลคก็คือถ้าเกิดเจอกลูโคสบวกกาแลคก็ตัดกาออกจบเอาใหม่นะโอริโกแซคคาไรด์มัลโทสกูบวกกูได้มอนกูบวกฟักได้ซูกูบวกกาแลคโตสได้แลคโตสถ้าเกิดเป็นมัลโทสเนี่ยจะพบได้ในข้าวมอลแล้วถ้าเกิดเป็นซูโคสเนี่ยซูโคสเขาแทบจะถือว่าเป็นตัวที่สำคัญที่สุดเนาะอันนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นน้ำตาลทรายหรือว่ามาจากการกลั่นอ้อยในที่นี้เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่สุดในอุณหภูมิ210องศาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นคาราเมลจากนั้นน้ำตาลนมเนี่ยพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยกเว้นแต่สิงโตทะเลแปลว่าน้ำตาลนมมันเป็นชื่อของอะไรเป็นชื่อของแลคโตสใช่ไหมคราวนี้โพลีแซคคาไรด์บ้างโพลีแซคคาไรด์เนี่ยคือไม่มีรสหวานไม่ละลายน้ำด้วยในที่นี้โพลีแซคคาไรด์ก็จะมีพวกแป้งไกลโคเจนเซลลูโลสไคตินแล้วก็ลิกนินคราวนี้เป็นเรื่องของการทดสอบคาร์โบไฮเดรตการทดสอบคาร์โบไฮเดรตหลักๆมันจะมี3วิธีก็คือวิธีแรกแป้งบวกกับไอโอดีนก็ได้ไอโอดีนแหละแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนสีในที่นี้เนี่ยแป้งกับไอโอดีนจากที่มันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคราวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงออกน้ำเงินแล้วก็ถ้าเกิดน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวก็คือโมเลกุลคู่ไดแซคคาไรด์ใช่ไหมเอามาต้มกับเบเนดิกถูกแล้วมันจะกลายเป็นตะกอนสีแดงอิฐเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าเป็นสีตะกอนสีแดงอิฐแล้วก็ไกลโคเจนบวกกับไอโอดีนได้เป็นสีแดงโอเคนะต่อมา
โปรตีนอย่างที่บอกอาหารคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนมีอยู่แล้วโปรตีนเพิ่มมาไนโตรเจนหน่อยมีหน่วยย่อยที่สุดคือกรดอะมิโนพันธะเพปไทด์ช่วยซ่อมแซมถึงที่สึกหรอประเภทของกรดอะมิโนเนี่ยหลักๆจำแค่อะมิโนจำเป็นกับไม่จำเป็นก็พออะมิโนจำเป็นเนี่ยสร้างเองไม่ได้กับอะมิโนไม่จำเป็นก็คือร่างกายสร้างเองได้ทีนี้ประเภทของโปรตีนเนี่ยก็จะมีโปรตีนคุณภาพสูงกับโปรตีนเกษตรโปรตีนคุณภาพสูงก็พวกเนื้อสัตว์โปรตีนเกษตรก็จะเป็นพวกพืชมีราคาถูกเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างโมเลกุลของโปรตีนก็จะมีอะมิโนแอซิดไดเปปไทด์เปปไทด์โพลีเปปไทด์แล้วก็โปรตีนก็เลยบอกไงหน่วยย่อยของโปรตีนเป็นอะมิโนแอซิดกรดอะมิโนคราวนี้ทดสอบโปรตีนบ้างทดสอบโปรตีนมี2วิธีก็คือโปรตีนบวกไบยูเรตได้เป็นสีน้ำเงินม่วงแล้วก็โปรตีนบวกกรดไนตริกเอามาต้มปึ๊บเป็นตะกอนสีเหลืองโปรตีนไบยูเรตเป็นน้ำเงินม่วงนะแล้วก็โปรตีนบวกกรดไนตริกจะเป็นตะกอนสีเหลืองอย่าจำสับสนนะโปรตีนเนี่ยเป็นไบยูเรตคาร์โบไฮเดรตเบเนติกจะใช้เบเนติกคราวนี้บ้างไขมัน1กรัมเนี่ยให้พลังงาน9กิโลแคลอรี่ไขมัน1กรัมให้พลังงาน9กิโลแคลอรี่มีหน่วยย่อยคือกรดไขมันบวกกลีเซอรอลประเภทของไขมันเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากไขมันเชิงเดี่ยวเชิงซ้อนอนุพันธ์ไขมันคราวนี้สิ่งที่สำคัญก็คือประเภทของกรดไขมันเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทก็คืออิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวนะถ้าเกิดว่าเป็นกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยอัตราส่วนคาร์บอนต่อไฮโดรเจนอิ่มตัวมากไม่อิ่มตัวน้อยส่วน BPMP boiling point melting point เนี่ยไขมันอิ่มตัวจะสูงไม่อิ่มตัวจะต่ำสถานะไขมันอิ่มตัวจะเป็นของแข็งไขมันไม่อิ่มตัวจะเป็นของเหลวส่วนการเหม็นหืนอิ่มตัวจะยากไม่อิ่มตัวจะเหม็นหืนง่ายจุดเด่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีไขมันอิ่มตัวก็จะเช่นไรอุดตันในเส้นเลือดเสี่ยงต่อโรคหัวใจแต่ว่าถ้าเป็นไขมันอิ่มตัวก็จะตรงข้ามกันอันเนี้ยจะดีหน่อยก็คือลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็แหล่งที่พบเนี่ยถ้าเกิดเป็นกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยจะพบที่สัตว์ส่วนถ้าเกิดเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยจะพบที่ไขมันพืชแต่ก็มียกเว้นอีกต่างหากถ้าเกิดว่าเป็นไขมันพืชเนี่ยก็จะยกเว้นมะพร้าวกับปาล์มโอเคนะแล้วก็ทดสอบไขมันมี2วิธีก็คือไขมันบวกกระดาษขาวเป็นโปร่งแสงไขมันบวกเบสเป็นสบู่โอเคไหมจากนั้นก็มาหน้าที่3เมื่อกี้ไปโปรตีนแล้วเนาะโปรตีนให้พลังงานเท่าไหร่นะ4กิโลแคลอรี่แล้วหลักๆโปรตีนมีกรดอะมิโนอะไรบ้างจำเป็นกับไม่จำเป็นจำเป็นร่างกายสร้างเองไม่ได้ไม่จำเป็นร่างกายสร้างเองได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไขมันเนี่ยก็จะมีไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นวิตามินบ้างนะวิตามินเนี่ยหลักๆเขาจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือละลายในน้ำกับละลายในไขมันถ้าเกิดเป็นละลายในน้ำเนี่ยก็จะเป็นวิตามิน B กับ C ส่วนถ้าเกิดเป็นละลายในไขมันก็จะมี ADEK และถ้าเกิดวิตามินประเภทไหนที่แบบมีมากๆเนี่ยจะไม่เกิดผลเสียจะเป็นพวกละลายในน้ำเพราะว่าอะไรมันไม่สะสมในร่างกายไงมีมากเกินมันก็ขับออกทางปัสสาวะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก ADEK แบบนี้เนี่ยมีมากเกินไปมันไขมันนะเฮ้ยก็มีผลเสียวิตามินที่ร่างกายต้องการมากที่สุดเนี่ยต่อวันเนี่ยคือวิตามิน C น้อยสุดคือวิตามิน D คราวนี้วิตามินที่สังเคราะห์ได้เองเนี่ยก็จะมีวิตามิน C กับ D แต่หลักๆถ้าเกิดอันไหนโด่งดังมากกว่าก็จะเป็นวิตามิน D วิตามิน C เนี่ยสร้างได้จากตับแล้วก็ต่อมหมวกไตส่วนวิตามิน D เนี่ยสร้างจากคอเลสเตอรอลเมื่อได้รับแสงแดดอันนี้หลักๆเขาจะสนใจตัวดีมากกว่าวิตามิน C เนี่ยอันเนี้ยละเอียดไปนิดนึงพวกสโอวานอลแล้วก็วิธีการจำนะพวกที่มันเป็นผลเสียของแต่ละวิตามินถ้าเกิดว่าขาดนะไม่ใช่มีวิตามินนี้แล้วเสียนะมีวิตามินแล้วดีแต่ถ้าเกิดขาดไปมันก็เสียเอตาชา B1 E มันฟัน C ดีดูเคเลือดออกจาก B2 B12 เลือดจางก็แล้วแต่วิธีการจำแล้วก็ A เรตินอล C แคลซิเฟอรอล E โทโคเฟอรอล K ไฟโลควินอนอันนี้ชื่อเต็ม
A retinol D calciferol E tocopherol K phycoquinone ส่วนละลายในน้ำเนี่ยก็จะมีวิตามิน B1 B2 B3 B6 B12 แล้วก็ C ถ้าเกิดเป็นวิตามิน C เนี่ยชื่อเต็มคือ ascorbic acid ขาดแล้วเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดหรือว่าเลือดออกตามไรฟัน B1 ขาดแล้วเป็นโรคเหน็บชา B2 ปากนกกระจอก B3 เบื่ออาหาร B6 มีอาการประสาท B12 ขาดโลหิตจางแล้วก็ต่อนะแร่ธาตุเรามาถึงพวกแคลเซียมก่อนพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสฟลูออรีนเนี่ยประเภทเดียวกันเกี่ยวกับกระดูกหมดแต่ที่เราเรียนก็จะเป็นพวกแคลเซียมเนาะแคลเซียมถ้าเกิดขาดแล้วเป็นโรคอะไรนะเป็นโรคกระดูกอ่อนขาดแล้วเป็นโรคกระดูกอ่อนเนี่ยผู้หญิงจะขาดมากกว่าผู้ชายเหมาะกับคนท้องแล้วก็ให้นมบุตรเคขาดเป็นกล้ามเนื้ออ่อนเพลียโซเดียมขาดแล้วเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงไอเป็นโรคคอพอก Fe เป็นโรคโลหิตจางเนาะโอเคป่ะอันนี้คือเรื่องของวิตามินกับแร่ธาตุวิตามินแบ่งเป็นกี่ประเภทนะ2ประเภทก็คือละลายในน้ำกับละลายในไขมันใช่ไหมแล้วก็ให้จำผลเสียของแต่ละตัวแล้วก็การทดสอบวิตามินซีเนี่ยคือนำน้ำแป้งสุกเนี่ยไปบวกกับไอโอดีนได้เป็นสีม่วงแล้วนำสีม่วงเนี่ยมาเอาวิตามินซีเนี่ยมาหยอดใส่ถ้ายิ่งเป็นสีขาวไวเท่าไหร่นะแปลว่าวิตามินซียิ่งมากอย่างที่พูดหยดน้อยวิตามินซียิ่งมากแล้วต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของพลังงานในอาหารก็ไม่มีอะไรมากถ้าเกิดพลังงานในอาหารมันก็จะมีหน่วยเป็นอะไรนะเป็นเรื่องของแคลอรี่ถูกไหมแล้วในการวัดกิโลแคลอรี่เนี่ยมันก็จะมีหน่วยเป็นแคลอรี่มิเตอร์เพศที่ต้องการพลังงานมากกว่าเนี่ยก็คือเพศชายแล้วก็ร่างกายต้องการพลังงานจากโปรตีน10-15ไขมัน25-30แล้วก็คาร์โบไฮเดรต55-60อย่างที่คิดแล้วก็คือว่าคาร์โบไฮเดรตอันแรกใช่ไหมไขมันอันที่2แล้วก็โปรตีนอันดับที่3นั่นแปลว่าคาร์โบไฮเดรตก็ต้องการมากที่สุดอยู่แล้วย่อยเป็นอันแรกเลยนะเฮ้ยจากนั้นก็ดัชนีมวลกายดัชนีมวลกายเนี่ยมีสูตรว่าน้ำหนักตัวซึ่งเป็นกิโลแกรมหารด้วยส่วนสูงยกกำลัง2มีหน่วยเป็นเมตรยกกำลัง2โดยที่มาตรฐานเนี่ยคือ 18.5 ถึง 22.5 กิโลกรัมต่อเมตรกำลัง2ถ้าน้อยกว่าก็ถือว่าผอมถ้ามากกว่าก็น้ำหนักเกินก็ไปวัดดูการเลือกบริโภคอาหารมันจะมีธงโภชนาการอยู่ธงโภชนาการเนี่ยถ้าเกิดเป็นบนสุดนะก็จะมีข้าวแป้งอันที่2เป็นผักผลไม้แล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็นเนื้อนมไข่แล้วก็อันที่4เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันน้ำตาลเกลือร่างกายต้องการพลังงานต่อวันมากที่สุดเนี่ยในช่วงอายุ 16-18 ปีแล้วก็ RDI ก็ไม่มีอะไรมาก RDI เป็นปริมาณสารอาหารที่แนะนำให้บริโภคต่อวันสำหรับคนไทยอายุ6ปีขึ้นไปโดยคิดจากความต้องการพลังงานวันละ 2,000 แคลแล้วก็วัตถุเจือปนในอาหารและปนเปื้อนในอาหารหลักๆแบ่งเป็น2ประเภทก็คือเกิดขึ้นเองกับการกระทำของมนุษย์เกิดขึ้นเองมันก็จะมีเชื้อราที่ชื่อว่าอะไรนะอัลฟาท็อกซินพบในถั่วลิสงแล้วอัลฟาท็อกซินมันส่งผลเสียอะไรล่ะมันก็จะทำให้เกิดมะเร็งตับอ่ะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำของมนุษย์เนี่ยก็จะมีพวกสารปรุงแต่งอาหารสารเคมีสีย้อมผ้าสารปรุงแต่งอาหารก็เช่นบอแรกผงพอกสีผสมอาหารสารกันบูดสารปรุงแต่งผงชูรสปลอมแบบนี้ส่วนสารเคมีก็จะมีพวก DDT ปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชสีย้อมผ้าอาจมีการพบสารตะกั่วและโครเมียมปะปนอยู่แล้วก็อาการเป็นพิษถ้าเกิดได้รับจากอาหารแบ่งเป็น2ประเภทก็คือเฉียบพลันแล้วก็ค่อยๆสะสมนะการทดสอบสารปลอมเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทก็คือน้ำส้มสายชูปลอมกับผงชูรสปลอมถ้าเกิดเป็นน้ำส้มสายชูปลอมนะให้เราลองหยดสารเมลที่ไวโอเลตแล้วถ้าเกิดว่าเป็นของปลอมนะสีม่วงมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวส่วนผงชูรสปลอมเนี่ยให้เราเอาผงชูรสปลอมเนี่ยไปเผาปุ๊บมันจะได้เป็นสีขาวของผงโบเล็กสมมุติถ้าเกิดเป็นผงชูรสจริงๆอะนะมันจะได้เป็นแบบสีดำๆก็มันไหม้แล้วไงแต่เนี่ยมันไม่ไหม้เป็นสีขาวโบเล็กแล้วก็อันนี้ไม่ได้เขียนไว้เนาะชื่อเต็มของผงชูรสเนี่ยก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะแล้วก็เรื่องสุดท้ายของอาหารก็จะมีติดพวกสารเสพติดมา
หลอนประสาท LSD กระตุ้นประสาทแอมเฟตามีนกดประสาทฝิ่นมอร์ฟีนออกฤทธิ์ผสมประสานกัญชาหลอนประสาท LSD กระตุ้นประสาทแอมเฟตามีนกดประสาทฝิ่นมอร์ฟีนออกฤทธิ์ผสมประสานก็คือกัญชาอันนี้4ประเภทอันนี้ก็คือจบเรื่องอาหารที่เหลือจะเป็นเรื่องของระบบร่างกายเป็นเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเรื่องของพวกระบบการหายใจระบบการขับถ่ายแล้วก็จะเป็นเรื่องของระบบเพศพวกสืบพันธุ์แบบนี้เนาะก็ไปดูมาดีๆ